โอ้อีกเทคนิคดีๆนะครับที่ผมจะมาสอนวันนี้นั้นก็คือการลมควันครับผมลมควันในที่นี้เราจะลมควันด้วยเนยหรือกีก็ได้นะครับเป็นเทคนิคที่จะเห็นกันเยอะในเมนูของตะวันออกกลางหรือประเทศอินเดียนะครับใครที่ทำอาหารที่บ้านนะครับผมหรือหมักไก่หรือไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่างไก่ย่างหรือข้าวหมกก็ตามใช้เทคนิคนี้แล้วบอกได้เลยว่าอาหารจะได้เฟเวอร์ที่มากขึ้นครับผมร้านเบคบิทมีหลายเมนูหลายซอสเลยนะครับที่ใช้เทคนิคนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์คลิปหน้าว่ามีตัวไหนบ้างควันก็จะเยอะมากนะครับดู